เจริญพรนะยินดีต้อนรับพวกเรามาจากหลายประเทศมาจากเมืองลาวนะ10 กว่าคนธรรมะเป็นของกลางเป็นของที่มันมีอยู่แล้วนะจะมีพระพุทธเจ้าหรือไม่มีพระพุทธเจ้าธรรมะก็มีอยู่แต่พระพุทธเจ้ามาค้นพบของซึ่งมันมีอยู่แล้วเอามาสอนพวกเรางั้นธรรมะจริงๆนั้นไม่ใช่ของประเทศไหนไม่ใช่ของอินเดียไม่ใช่ของไทยเป็นของโลกนะของประจำโลกนี่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถจะเห็นธรรมะได้เพราะจิตไม่มีคุณภาพพอพระเจ้าก็สอนวิธีที่เราจะพัฒนาจิตใจตัวเองจนสามารถเห็นธรรมะได้สอนเราให้ทำทานให้รักษาศีลให้ภาวนาทำทานก็เพื่อลดละความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ได้โดยธรรมชาติของคนชอบสะสมอะไรที่เกินจำเป็นไว้เยอะๆมีมากๆแล้วดีคิดอย่างนั้นนะที่จริงมันเกินจำเป็นมีเงินแสนล้านนี่นะใช้ได้จริงเท่าไหร่ใช้ได้ไม่หมดนะมีเสื้อผ้ามากก็ใช้ได้ไม่กี่ชุดมีอาหารเยอะแยะก็กินได้แค่อิ่มหนึ่งเท่านั้นเองงั้นคนเราเหน็ดเหนื่อยในการแสวงหาเงินแสวงหาทรัพย์สมบัติมามากมายจนเกินจำเป็นบางทีที่เราแสวงหาจนลืมไปว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือความสุขนี่คนส่วนมากก็เอาความสุขไปผูกไว้กับเงินมีเงินแล้วจะมีความสุขเลยหาแต่เงินไม่ได้เจอความสุขสักทีพระเจ้าท่านก็สอนให้เรารู้จักให้บ้างแต่ไม่ใช่ให้จนหมดตัวเองลำบากครอบครัวลำบากไม่ใช่มีส่วนเกินเยอะๆอะไรอย่างนี้ก็หัดแจกออกไปให้คนที่ขาดแคลนเฉลี่ยกันออกไปผู้รับเขาก็มีความสุขผู้ให้ก็มีความสุขอย่างหนาวจัดๆเรามีเสื้อผ้าเยอะบางคนไม่มีเราให้เขาไปเขาก็มีความสุขนะเราเองก็มีความสุขผู้ให้มีความสุขเพราะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้าสอนเราทำทานนะเพื่อให้เราลดละความเห็นแก่ได้ความเห็นแก่ตัวแล้วท่านก็สอนเราให้ถือศีลถือศีลก็เป็นการฝึกตัวเองให้เข้มข้นขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งคนมันทำผิดศีลได้เพราะกิเลสมันครอบงำใจนี่ถ้ากิเลสมันรุนแรงนะเรารักษาจิตเอาไว้มีสติรักษาจิตเอาไว้กิเลสมันจะครอบงำจิตเราไม่ได้จิตใจเราก็เข้มแข็งขึ้นมีศีลทำให้จิตใจเราเข้มแข็งขึ้นไม่ยอมอ่อนแอไม่ยอมแพ้กิเลสอย่างทำทานนะก็เพื่อสู้กับกิเลสคือความตระหนี่ความเห็นแก่ตัวอะไรพวกนี้รักษาศีลก็เพื่อสู้กิเลสราคะโทสะอะไรเนี่ยรุนแรงขึ้นมานะเรามีศีลเป็นเครื่องกั้นไม่ให้เราทำตามใจกิเลสจ
จนไปทำความชั่วทางกายทางวาจาขึ้นมางั้นศีลนี้จะควบคุมไม่ให้เราทำความชั่วทางกายทางวาจาความชั่วทางกายทางวาจามันก็เกิดจากความชั่วทางใจนั่นแหละถ้าใจไม่ชั่วนะกายก็ไม่ชั่ววาจามก็ไม่ชั่วเพราะฉะนั้นการที่เรามีสตินะคอยรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไปกิเลสครอบงำใจเราไม่ได้นะเราไม่ผิดศีลหรอกศีลเราจะสมบูรณ์ขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะเป็นศีลอัตโนมัตินะสมัยพุทธกาลก็มีพระท่านมาบวชท่านศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้าพอออกมาบวชเนี่ยท่านพบว่าพระวินัยนี่มีเยอะเหลือเกินวินัยในปาติโมกข์นะมี227ข้อวินัยนอกปาติโมกข์นี่มีอีกเยอะแยะเลยนะท่านรู้สึกท่านรักษาไม่ไหวมันรักษายากเหลือเกินมันเยอะเกินท่านก็ไปหาพระพุทธเจ้านะท่านบอกท่านขอศึกแล้วท่านไม่สามารถรักษาศีลไม่รักษาวินัยตามที่พระพุทธเจ้ากำหนดได้นี่เป็นความดีของท่านนะท่านรู้สึกว่าท่านรักษาไม่ได้ท่านก็ลาออกอย่างของเรายุคนี้นะเห็นมากมายเหลือเกินอย่างพระรักษาไม่ได้ก็ยังปลอมเป็นพระอยู่งั้นหลอกชาวบ้านเข้าไปศีลด่างพร้อยศีลขาดอะไรเงี้ยแต่องค์นี้ท่านไม่เป็นเพราะท่านรู้สึกท่านรักษาศีลไม่ได้นะท่านก็ไปทูลลาพระพุทธเจ้าขอศึกแล้วล่ะเพราะไม่สามารถรักษาศีลได้เยอะเหลือเกินพระเจ้าก็ถามว่าถ้าศีลมีอยู่ข้อเดียวจะรักษาได้ไหมไม่ต้องหลายร้อยข้อเอาข้อเดียวองค์นี้ท่านบอกถ้ามีศีลข้อเดียวท่านรักษาได้พระเจ้าท่านก็เลยบอกศีลข้อเดียวของท่านก็คือให้มีสติรักษาจิตเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรักษาจิตเอาไว้ได้นะศีลจะมีกี่ร้อยข้อนะมันก็มาเกิดขึ้นเองนะอัตโนมัติถ้าเราไม่ทำชั่วทางกายทางวาจาศีลเป็นเครื่องกั้นไม่ให้ทำชั่วทางกายทางวาจานี่เรามีสติรักษาจิตอยู่เนี่ยจิตมันไม่ชั่วความชั่วมันก็มีโอกาสที่จะล้นออกมาทางกายทางวาจาได้นะเพราะฉะนั้นการที่เรามีสติรักษาจิตเอาไว้นั้นเราจะได้ศีลนะอันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อโมเมพูดเองนะเป็นคำสอนที่พระเจ้าสอนนั่นแหละแล้วพระองค์นั้นท่านก็รักษาข้อเดียวคือรักษาจิตของท่านการรักษาจิตไม่ใช่ไปนั่งเฝ้าจิตนะสิ่งที่รักษาจิตนะคือสติเป็นตัวรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในกายในใจของเราถ้าจะรักษาจิตก็คอยรู้ทันว่ามีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจของเรามีความสุขเกิดขึ้นให้รู้ทันมีความทุกข์เกิดขึ้นให้รู้ทันมีกุศลเกิดขึ้นให้รู้ทันโลภโกรธหลงเกิดขึ้นให้รู้ทันเนี่ยคอยรู้ทันอย่างนี้เรื่อยๆไปศีลอัตโนมัติมันจะเกิดสติจะเป็นผู้รักษาจิตที่บอกให้มีสติรักษาจิตนั้นท่านสอนถูกนะเพราะเรารักษาจิตไม่ได้จิตเป็นอนัตตาเราสั่งไม่ได้แต่ถ้าเรามีสติขึ้นมาเมื่อไหร่นะจิตเราโกรธขึ้นมาเนี่ยเรามีสติรู้ว่าจิตโกรธความโกรธจะดับทันทีที่สติเกิดอัตโนมัติเลยใจมันโลภขึ้นมาเรามีสติรู้ว่าจิตกำลังโลภขึ้นมาแล้วความโลภเกิดขึ้นทันทีที่สติเกิดความโลภก็ดับทันทีเพราะสติกับกิเลสนะเกิดร่วมกันไม่ได้ถ้ามีสติก็จะไม่มีกิเลสถ้ามีกิเลสก็จะไม่มีสตินี่เป็นธรรมชาติธรรมดาเป็นกฎของธรรมะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราคอยมีสติรักษาจิตเอาไว้กิเลสจะเกิดไม่ได้เมื่อกิเลสเกิดไม่ได้การทำผิดศีลจะเกิดไม่ได้ทำยังไงเราจะสามารถมีสติรักษาจิตไว้ได้เราก็ต้องหัดภาวนานะหัดภาวนาก็คือการเจริญสตินั่นแหละมันมีสองส่วนหนึ่งเราเจริญสติส่วนหนึ่งเราเจริญปัญญา
เวลาเราจะภาวนานะเราก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งขอแนะนำว่าทุกคนต้องทำกรรมฐานนะต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่สักอย่างหนึ่งอย่างน้อยนะหนึ่งอย่างอย่างมากอย่าเกิน3 อย่างถ้ามีเครื่องอยู่หลายอย่างนะจิตจะวุ่นวายเหนื่อยเหมือนคนมีบ้านหลายหลังนะวันนี้อยู่หลังนี้วันนี้อยู่หลังนี้วันนี้อยู่หลังนี้ฟุ้งซ่านวุ่นวายนะมีบ้านหลังเดียวก็พอถ้าบ้านหลังเดียวคับแคบยังไม่พอมี2 หลังอย่าเกิน3การทำกรรมฐานก็เหมือนกันเราทำกรรมฐานสักอย่างเดียวนะเช่นเราหายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัวอะไรเนี่ยทำกรรมฐานไปให้จิตมีเครื่องอยู่นะคือการหายใจเห็นร่างกายหายใจจิตรู้สึกตัวไปเรื่อยนี่บางคนแค่หายใจนะจิตก็ยังฟุ้งซ่านเอาไม่อยู่นะก็ต้องมีบ้านหลังที่2มาช่วยหรือมีเชือกเส้นที่2มาคอยควบคุมจิตก็หายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมว่าโทอะไรอย่างเงี้ยก็มี2 อย่างแล้วนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเนี่ยเป็นกรรมฐาน2 อันรวมกันคืออานาปานสตินะอีกอันหนึ่งเป็นการบริกรรมนะบริกรรมพุทโธพุทโธควบเข้าไปกับลมหายใจนี่บางคนหายใจเข้าพุทออกโทนะจิตก็ยังดิ้นอีกนะก็เพิ่มเครื่องมืออันที่3เข้าไปอย่างหลวงพ่อไปเรียนกับท่านพ่อหลีนะตอนนั้นเด็กอ่ะไปถึงเล็กๆนะ7 ขวบท่านก็เรียกนั่งจับนั่งตักอะไรแล้วก็สอนต่อไปนี้นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ1หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ2นับไปเรื่อยๆท่านบอกให้นับถึง10นับถึง10แล้วก็ลงมา9 8 7 6 5 4 3 2 1อย่างเงี้ยให้ลมหายใจนะก็เป็นเชือกเส้นแรกพุทโธเป็นเชือกเส้นที่2การนับเป็นเชือกเส้นที่3พอมาทำอยู่กลับมาบ้านก็มานั่งหายใจเข้าพุทออกโธนับพอนับไปถึง10นะยังเด็ก7 ขวบนับเลขถอยหลังไม่เป็นนะนับแล้วต้องคิดเหนื่อยหลวงพ่อก็ดัดแปลงนะไม่นับถอยหลังแล้วนับ1 ถึง 100ไปเลยแล้วก็เริ่มนับ1ใหม่นะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับ1นะนับไปถึง100นะแล้วก็กลับมาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับ1นะฝึกอย่างนี้นะไม่นานหรอกทำไปแบบไร้เดียงสาไม่ได้คาดหวังอะไรครูบาอาจารย์บอกให้หายใจพุทโธไปให้นับไปก็ทำไม่ได้ถามท่านนะว่าทำไปทำอะไรทำแล้วจะได้อะไรในหัวไม่มีอย่างนั้นเลยมีแต่ท่านให้ทำก็ทำพอหายใจเข้าพุทออกโธนับไปด้วยจิตมันเริ่มสงบนะการนับมันหายไปเนี่ยเชือกเส้นที่1หลุดไปแล้วไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมัดมากเกินไปแล้วจิตนี้เหมือนวัวเหมือนควายนะเชือกเส้นเดียวมันไม่อยู่มี3 เส้นมัดมากกว่านั้นเนี่ยควายตายเอา3 เส้นพอละมากกว่านั้นจะฟุ้งซ่านนะกรรมฐานเยอะเกินไปยุ่งเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับ1แล้วเพ่งกสิณไปด้วยอะไรนี่ไปกันใหญ่เลยนะจะยิ่งฟุ้งซ่านนี่พอทำไปแล้วพอจิตมันเริ่มสงบนะการนับมันหายไปเลยแต่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจไปเรื่อยๆโดยไม่มีความคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้หายใจไปเรื่อยๆในที่สุดจิตก็สงบมากขึ้นการนับก็หายไปนะก็เหลือแต่หายใจเข้าหายใจออกไม่มีพุทโธแล้วนะพอจิตมันสงบมากขึ้นนะลมมันระงับนะจิตมันจะค่อยๆรู้สึกลมหายใจมันจะตื้นขึ้นทีแรกเราหายใจไปถึงท้องนะพอจิตมันเริ่มสงบเนี่ยลมจะตื้นขึ้นมาอยู่ที่ปลายจมูกนะแล้วพอจิตมันสงบจริงๆนะลมมันก็ดับจากลมหายใจนะกลายสภาพเป็นแสงสว่างแสงสว่างเกิดขึ้นแทนที่ลมหายใจสว่างอยู่ตรงปลายจมูกเนี่ยเป็นดวงสว่าง
ตรงที่เราหายใจเข้าหายใจออกนะอันนี้เรียกว่าบริกรรมนิมิตตรงที่มันเกิดดวงสว่างแล้วมันดับลมไปแล้วสว่างขึ้นมาเนี่ยเรียกอุคหานิมิตนี่พอจิตมันสว่างเราอยู่กับแสงสว่างจนชำนาญทรงตัวอยู่ได้เท่าที่ต้องการกำหนดจิตลงไปนะจะแผ่ความสว่างของแสงนี้ให้กว้างออกไปนะตัวเราเหมือนพระอาทิตย์เหมือนพระจันทร์นะแผ่แสงสว่างออกไปทั่วโลกอย่างเงี้ยหรือบางทีก็ย่อแสงสว่างลงมานะเท่าปลายเข็มนะตรงที่เราสามารถเล่นกับแสงได้ตามใจชอบนะนี่เรียกว่าปฏิภาคนิมิตตรงที่ได้ปฏิภาคนิมิตเนี่ยคือได้อุปจารสมาธินะเพราะฉะนั้นที่เรานั่งแล้วก็โยกโยกเคลิ้มเคลิ้มบอกได้อุปจาระอันนั้นไม่ใช่นะอุปจารสมาธิไม่ได้กระจอกงอกง่อยแบบนั่งเคลิ้มเคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวอย่างนั้นหรอกนะสติเนี่ยไม่ขาดสายเลยนะนี่จากปฏิภาคนิมิตนะจิตมันตรึกมีวิตกอยู่ที่แสงมันมีวิจารณ์คือมันเคล้าเคลียอยู่กับแสงโดยที่เราไม่ได้เจตนาจิตก็เกิดปีติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งขึ้นมาจิตก็เข้าปฐมฌานไปนี่จากปฐมฌานสติแข็งแรงขึ้นอีกก็ยังเห็นนะในปฐมฌานเนี่ยจิตยังไปยุ่งอยู่กับแสงไปตรึกอยู่ที่แสงไปตรองอยู่ที่แสงนะมีวิตกวิจารณ์อยู่กับแสงเป็นภาระจิตก็วางแสงสว่างนะทวนกระแสเข้าหาจิตเพราะฉะนั้นในฌานที่สองเนี่ยจิตผู้รู้ที่แท้จริงจะเกิดขึ้นจะเกิดตั้งแต่ฌานที่สองนะเพราะอะไรเพราะไม่ส่งออกนอกแล้วไม่ส่งไปที่แสงสว่างอันนี้เป็นเส้นทางเดินนะสำหรับคนที่จะใช้สมาธินำปัญญาหรือใช้สมาธิและปัญญาควบกันจากฌานที่สองนะมันก็จะเห็นต่อไปอีกว่าจิตมันมีปีติเห็นตัวโครงโครงขนลุกขนพองบางทีรู้สึกตัวใหญ่ตัวโตเท่าภูเขาอะไรเงี้ยบางทีรู้สึกตัวหนักมากเลยนะนี่เป็นอาการที่ปีติมันเกิดบางทีก็น้ำหูน้ำตาร่วงอะไรเงี้ยก็ยังเห็นนะสติระลึกลงไปอีกปีติเนี่ยเป็นของวุ่นวายทำให้จิตวุ่นวายเป็นภาระจิตเขาวางปีติมีความสุขต่อไปก็เห็นว่าความสุขก็ยังเป็นภาระอีกนะก็วางความสุขก็เป็นอุเบกขานี่เข้าถึงฌานที่สี่ส่วนใหญ่ในพระสูตรนะพระเจ้าจะสอนถึงฌานที่สี่นะแล้วก็โน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะอย่างเงี้ยคือเจริญปัญญาอันนี้สำหรับคนซึ่งเดินแนวสมาธินะถ้าเราเดินแนวสมาธิไม่ได้เราก็ใช้สมาธิอีกชนิดหนึ่งเรียกคณิกะสมาธิสมาธิมีสามอันนะอัปปนาสมาธิคือสมาธิระดับฌานอุปจารสมาธิคือสมาธิที่ใกล้ๆจะเข้าฌานอย่างทำไปแล้วปฏิภาคนิมิตเกิดเงี้ยกำหนดแสงสว่างได้ย่อได้ขยายได้อะไรเงี้ยอันนั้นเป็นตัวอุปจาระก็มีอีกอันหนึ่งเรียกคณิกะสมาธิคณิกะสมาธิคือสมาธิชั่วขณะที่จริงสมาธิทุกอย่างก็เกิดทีละขณะแม้แต่อัปปนาสมาธินะอย่างจิตเข้าฌานที่8นะจิตก็เกิดดับตลอดเวลานะแต่ว่าดวงที่เกิดถัดมามันก็ยังเป็นจิตที่เข้าฌานที่8อยู่หรือจิตเข้าฌานที่4นะก็จิตก็เกิดดับเป็นขณะเหมือนกันกับคนอยู่ข้างนอกนี่แหละเพียงแต่ว่าจิตดวงใหม่ที่เกิดขึ้นมันก็ยังเป็นจิตที่ประกอบด้วยฌานที่4อยู่เราก็เลยเกิดสำคัญมั่นหมายว่าสมาธิของเรายาวที่จริงสมาธิก็เกิดทีละขณะเหมือนกันหมดแหละทั้ง3ชนิดเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกคณิกะสมาธินะท่านผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่นะที่บรรลุพระอรหันต์ท่านใช้แค่คณิกะสมาธินี่แหละรู้เป็นขณะไปวิธีที่เราจะได้คณิกะสมาธินะก็ไม่ยากอะไรเราอาศัยสติอาศัยสติคอยรู้ทันจิตใจของตัวเองไปนะง่ายมากเลยจิตใจเรามีความสุขเรารู้จิตใจเรามีความทุกข์เรารู้จิตใจไม่สุขไม่ทุกข์เรารู้
จิตใจเป็นกุศลเรารู้จิตใจโลภจิตใจโกรธจิตใจหลงจิตใจฟุ้งซ่านจิตใจหดหู่รู้ไปอย่างที่มันเป็นทันทีที่สติรู้ทันสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นนะในขณะนั้นคณิกาสมาธิจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติงั้นส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์จะชอบสอนให้รู้ความคิดให้รู้จิตที่คิดนะให้รู้จิตมันหลงไปคิดรู้จิตโกรธได้ไหมได้รู้จิตโลภได้ไหมได้รู้จิตสงบได้ไหมรู้จิตสุขได้ไหมได้หมดขอให้รู้สภาวะตรงตามความเป็นจริงคณิกาสมาธิก็จะเกิดแต่ส่วนใหญ่จิตของเราคิดทั้งวันนะมันชอบคิดทั้งวันมันไม่ได้โกรธทั้งวันเนี่ยมันไม่ได้โลภทั้งวันนะแต่มันคิดทั้งวันเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่จะเน้นลงมาที่จิตคิดนะอย่างหลวงปู่ดูลท่านก็สอนนะคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้แต่ก็อาศัยคิดนะเห็นไหมท่านมีคำว่าอาศัยคิดด้วยนะอาศัยคิดหมายถึงว่าอย่าไปห้ามความคิดถ้าไม่มีความคิดนะนิ่งเฉยๆอยู่มันเป็นสมาธิปัญญามันไม่เกิดนะก็ปล่อยให้จิตมันคิดแต่ตรงที่จิตมันคิดนั้นปัญญายังไม่เกิดแต่พอจิตมันไปคิดแล้วเรามีสติรู้ว่าจิตคิดนะตรงนั้นความคิดจะดับทันทีนะแล้วสติสมาธิปัญญาจะเกิดก็เกิดตรงนี้แหละนะเพราะฉะนั้นเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตตนเองนะเช่นจิตมันหลงไปคิดเรารู้หายใจไปหายใจเข้าพูดออกโทไปจิตไปคิดเรื่องอื่นแล้วรู้ทันหายใจเข้าพูดออกโทนะจิตไปคิดอีกเรื่องหนึ่งแล้วรู้ทันให้รู้ทันจิตที่คิดไม่ใช่รู้เรื่องที่จิตคิดนะรู้ว่าจิตกำลังคิดไม่ใช่รู้เรื่องจิตว่าไปคิดเรื่องอะไรจิตคิดอะไรไม่สำคัญสำคัญที่รู้ว่าจิตกำลังคิดนะจับหลักตรงนี้ให้แม่นๆนะแล้วไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเช่นหายใจเข้าพูดหายใจออกโทหมายคิดจะไปเที่ยวเมืองจีนบอกเมืองจีนเปิดประเทศแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยก็รู้ทันว่าจิตหลงไปในโลกของความคิดแล้วลืมหายใจเข้าพูดลืมหายใจออกโทแล้วนะหัดอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปเวลาจิตมันหลงคิดมันจะหลงไม่นานคนทั่วไปนะเวลาหลงคิดเนี่ยมันหลงตั้งแต่ตื่นจนหลับแต่เราหัดทำกรรมฐานแล้วคอยรู้ทันจิตที่หลงคิดนะทีแรกอาจจะหลงคิดไปชั่วโมงแล้วเพิ่งรู้ว่าหลงนี่หัดทุกวันนะต่อไปแล้วหลง10 นาทีก็รู้แล้วหลง5 นาทีก็รู้หลงนาทีหนึ่งก็รู้ต่อไปนะจิตหลงปุ๊บรู้ปั๊บเลยตรงที่จิตหลงปุ๊บรู้ปั๊บนี่ดีมากนะไม่ใช่ว่าจะดีต่อเมื่อไม่หลงไม่ใช่หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ดีกว่าไม่หลงเลยนะไม่หลงเลยมันเป็นภูมิของพระอรหันต์ไม่ใช่ภูมิของเรานะภูมิจิตของพวกเราก็คือเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็หลงนะนี่คนในโลกนะมันมีแต่หลงมันไม่แค่หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้อย่างที่พวกเราฝึกเพราะฉะนั้นเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตหลงไปจากอารมณ์กรรมฐานไปคิดเรื่องอื่นแล้วเนี่ยรู้ทันไปนะจิตที่หลงคิดก็จะดับจิตที่รู้เนื้อรู้ตัวจะเกิดขึ้นนะจิตทรงสติทรงสมาธิชนิดคณิกะสมาธิขึ้นมาแล้วนี่ถ้าหลงรู้ทีนะสมาธิก็เกิดถี่ยิบขึ้นมาพอสมาธิเกิดถี่ยิบขึ้นมาเนี่ยจิตจะเริ่มมีกำลังนะเราจะรู้สึกได้เลยจิตเราเปลี่ยนไปจิตมันตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมานะรู้เนื้อรู้ตัวสว่างไสวร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาเนี่ยอาศัยทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้ส่วนใหญ่ก็จิตหลงไปคิดนั่นแหละแต่ถ้าจิตไปปรุงอย่างอื่นก็ได้นะที่จริงแล้วก็คือจิตปรุงอะไรขึ้นมาเรารู้ก็จะมีผลเหมือนกันนะสติสมาธิก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าจิตหลงคิดนั้นมันเกิดบ่อยที่สุดเท่านั้นเองนะเมื่อก่อนหลวงพ่อสอนอย่างนี้นะตอนนั้นหลวงพ่ออยู่เมืองกาญก็มีหนุ่มคนหนึ่งมาเรียนด้วยนะหลวงพ่อบอกเนี่ยจิตหลงไปคิดแล้วรู้นะหายใจเข้าพูดออกโทจิตหลงไปคิดแล้วรู้เขาบอกเขาไม่ชอบหรอกนะเขาจะทำอย่างอื่นได้ไหมหลวงพ่อถามจะทำอะไรบอกว่าถ้าฟ้าร้องนะแล้วจะรู้โอ้ยไม่ได้กินหรอก
ปีหนึ่งฟ้าร้องกี่ครั้งนานๆร้องทีหนึ่งนะเวลาที่เหลือเธอจะหลงหลายวันหลายเดือนเลยเหรอกว่าฟ้าจะร้องทีหนึ่งแต่จิตหลงคิดนั้นมันเกิดตลอดเวลาเดี๋ยวก็หลงเดี๋ยวก็หลงนะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านถึงแนะนำให้รู้จักจิตหลงคิดหลวงปู่ดูลก็สอนใช่ไหมคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้แต่ก็อาศัยคิดคือให้จิตมันคิดไปแล้วก็รู้ทันว่ามันคิดนะความคิดก็ดับจิตรู้ก็เกิดคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้หยุดคิดถึงรู้นั่นแหละตัวรู้มันเกิดนะหลวงพ่อเทียนก็สอนนะคิดเหมือนหนูรู้เหมือนแมวนะความคิดมันผุดขึ้นมาสติรู้ทันนะแมวก็ตีหนูตายแล้วนะก็คือพอสติเกิดนะความฟุ้งซ่านหลงคิดก็ดับทันทีนะเนี่ยครูบาอาจารย์หลายองค์นะที่ท่านภาวนาดีๆท่านก็สอนลงมาตรงนี้กันนะนี่พวกเราเอาไปทำดูนะไปทำดูไม่ยากหรอกแต่ตอนที่หลวงพ่อฝึกนะหลวงพ่อฝึกมาอย่างแรกนะทำสมาธิเยอะท่านพ่อหลีท่านสอนอย่างนั้นเราเด็กเราไม่รู้เรื่องอะไรเราก็ทำไปมาเจอหลวงปู่ดูลนะตอนนั้นอายุ29แล้วขึ้นไปกราบท่านก็สอนให้ดูจิตตัวเองหลวงพ่อก็มาดูจิตดูอย่างที่พวกเราดูนี่แหละที่สอนพวกเรานี่แหละหายใจไปพุทโธไปจิตหลงไปคิดแล้วรู้หลงไปคิดแล้วรู้เนี่ยในสุดจิตรู้มันก็ตั้งมั่นขึ้นมาจิตรู้มันตั้งมั่นขึ้นมาเรารู้เลยว่ามันตัวเดียวกันกับจิตที่ส่งสมาธิที่ทำมาแต่เด็กนะอันเดียวกันแหละแต่ที่ผ่านมาเราไม่รู้วิธีจะไปต่อพอจิตตั้งมั่นเด่นดวงเราก็หยุดอยู่ตรงนั้นไปต่อไม่เป็นนะเดินปัญญาไม่ได้ทำสมาธิมากนะไม่ได้ทำให้เกิดปัญญานะสมาธิมันทำให้จิตมีกำลังแล้วเราก็ต้องรู้จักวิธีเดินปัญญาไม่ใช่ทำสมาธิแล้วจะเกิดปัญญาเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเกิดปัญญาไปแต่เด็กแล้วทำสมาธิมาตั้งแต่7 ขวบจนถึง29นะทำ22 ปีเพราะว่าเดินปัญญาไม่เป็นมันก็ได้แค่นั้นเดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็ออกรู้ออกเห็นอะไรโน่นผีสางเทวดาอะไรเที่ยวรู้ออกไปข้างนอกนั่นรู้อย่างโน้นรู้อย่างนี้ไม่รู้อันเดียวให้ไม่รู้กิเลสตัวเองนะใช้ไม่ได้เมื่อเจอหลวงปู่ดูลนะท่านให้ย้อนดูที่จิตใจตัวเองมีสติรักษาจิตตัวเองไว้นะก็ทีแรกก็ฝึกนะไปหัดจิตหลงคิดแล้วรู้หลงแล้วรู้ในที่สุดจิตก็เด่นดวงขึ้นมาแล้วก็จำได้นี่ของเก่านะเคยได้มาแต่เด็กแล้วคราวนี้สามารถเจริญสติในชีวิตประจำวันได้แล้วจิตมีกำลังแล้วการเจริญสติในชีวิตประจำวันนะจะแตกต่างกับการทำในรูปแบบอย่างการทำในรูปแบบนี้เราถึงเวลาเราก็ไปนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโทรู้ทันจิตอย่างเงี้ยหรือนั่งสมาธิรู้ท้องพองรู้ท้องยุบแล้วก็ถ้าจิตเป็นอะไรขึ้นมาเรารู้ทันจิตหรือไปเดินจงกรมนะถ้าจิตเป็นยังไงเรารู้ทันจิตอันนี้ใช้ได้หมดกรรมฐานอะไรก็เหมือนกันหมดขอให้รู้ทันจิตเท่านั้นแหละนะอันนี้มันก็อย่างหนึ่งนะก็สงบขึ้นมามีเรี่ยวมีแรงขึ้นมาแต่ตอนเจริญปัญญานะมันเป็นอีกแบบหนึ่งเราไม่ได้ทำจิตให้นิ่งนะแต่เราเห็นนะอยู่ในชีวิตประจำวันนะเราจะเห็นการทำงานของจิตนี่ถ้าเราฝึกในรูปแบบจนชำนาญนะหายใจเข้าพุทออกโทจิตไปคิดเรารู้หายใจเข้าพุทออกโทจิตโลภรู้จิตโกรธรู้จิตหลงรู้นะหัดไปเรื่อยๆต่อไปพอมาอยู่ในชีวิตประจำวันเราจะเจริญสติในชีวิตประจำวันได้บางคนคิดว่าการเจริญสติในชีวิตประจำวันเป็นของง่ายนะไม่ง่ายหรอกถ้าง่ายทุกคนบรรลุพระอรหันต์ไปหมดแล้วนะหลวงปู่มั่นถึงขนาดสอนนะบอกว่าทำสมาธิมากเนิ่นช้าคิดพิจารณามากฟุ้งซ่านหัวใจสำคัญของการปฏิบัติคือการเจริญสติในชีวิตประจำวันนะหลวงพ่อไม่ทันหลวงปู่มั่นหรอกนะแต่ว่าอันเนี้ยหลวงปู่สุวัตท่านเรียนเดี๋ยวหลวงปู่มั่นท่านเล่าให้หลวงพ่อฟังนะทำสมาธิมากเนิ่นช้าอย่างที่หลวงพ่อทำ22 ปีไม่ได้อะไรนั่นทำสมาธิมากเนิ่นช้าก็ต่อไม่เป็นต่อขึ้นปัญญาไม่เป็น
คิดพิจารณามากฟุ้งซ่านบางคนไม่ทำสมาธินะคิดพิจารณาไตรลักษณ์อย่างเดียวจิตฟุ้งซ่านแล้วนึกว่ากูเก่งนะอันนั้นใช้ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราทำสมาธินะพอให้จิตมีเรี่ยวมีแรงทำแล้วคอยรู้ทันจิตที่มันเคลื่อนไปหรือมันปรุงไปพอเราชำนาญตรงนี้นะเราจะทำเจริญสติในชีวิตประจำวันได้ในเวลาที่ทำในรูปแบบนั้นเราจะเน้นอยู่ที่อายตนะสองอันคือกายกับจิตคือกายกับใจนะอย่างร่างกายเรานั่งเรารู้สึกร่างกายเราหายใจเรารู้สึกเนี่ยนะเรารู้สึกอยู่ที่กายนะหรือจิตเราเคลื่อนไหวไปคิดนึกปรุงแต่งปรุงดีปรุงชั่วเรารู้ทันนั้นเรารู้อยู่ที่ใจแต่เวลาออกมาเจริญสติในชีวิตประจำวันเนี่ยเราใช้6อายตนะนะไม่ได้ฝึกเวลาฝึกเวลาซ้อมมาใช้2อายตนะคือกายกับใจกายมันนั่งใจเป็นคนรู้กายมันเดินใจเป็นคนรู้อะไรเงี้ยฝึกพอออกมาอยู่ในชีวิตจริงมาเจริญสติในชีวิตประจำวันเนี้ยคราวนี้เรามาสังเกตดูนะเดี๋ยวตาก็ไปดูรูปเดี๋ยวไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายไปคิดนึกทางใจมันทำงานทั้ง6ช่องมันดูยากนะแต่ตอนที่เราฝึกในรูปแบบเนี้ยเราคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้ใช่ไหมตอนออกมาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ต้องดูทั้ง6ช่องเราดูช่องเดียวคือดูใจของเรานะดูจิตดูใจของเราอย่างเดียวพอตาเห็นรูปเกิดความสุขให้รู้ทันตาเห็นรูปเกิดความทุกข์ให้รู้ทันตาเห็นรูปเกิดเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ให้รู้ทันตาเห็นรูปเกิดกุศลให้รู้ทันอย่างเราเห็นพระพุทธรูปเงี้ยจิตใจเราเป็นกุศลขึ้นมาเรารู้ทันนะตาเห็นรูปจิตเกิดอกุศลเรารู้ทันเห็นคนนี้เราเกลียดเงี้ยจิตมีโทสะขึ้นมาเรารู้ว่าจิตมีโทสะนะหูได้ยินเสียงก็เหมือนกันนะหูได้ยินเสียงอย่างนี้มีความสุขอย่างนี้ทุกข์อย่างนี้เฉยๆอย่างนี้เป็นกุศลอย่างนี้โลภโกรธหลงนะก็รู้ทันสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายมันเกิดอยู่ที่เดียวเกิดอยู่ที่จิตนะให้ดูที่จิตสุขทุกข์ทางกายมีอยู่แต่ไม่ต้องสนใจนะเล่นยากอันนั้นเอาไว้ให้คนเล่นฌานเขาเล่นกันของเรารักษาที่จิตอันเดียวเลยมีสติคอยรู้ทันจิตตัวเองไปนะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดนะอย่างเราคิดเรื่องนี้จิตมีความสุขเรารู้ทันคิดเรื่องนี้จิตมีความทุกข์เรารู้ทันนะคิดเรื่องนี้จิตเป็นบุญเรารู้ทันคิดเรื่องนี้จิตโลภโกรธหลงเรารู้ทันเนี่ยรู้อยู่ที่จิตอันเดียวนะพอการกระทบอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดความเปลี่ยนแปลงที่จิตให้มีสติรู้ทันที่จิตนะนี่แหละการที่มีสติรักษาจิตนะแล้วต่อไปปัญญามจะเกิดนะไม่จะเห็นนะจิตสุขก็อยู่ชั่วคราวก็ดับจิตทุกข์ก็อยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับจิตที่เป็นกุศลอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับจิตโลภโกรธหลงอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับนะแล้วจิตสุขเราสั่งไม่ได้นะสั่งให้สุขไม่ได้จิตทุกข์เราก็ห้ามไม่ได้ควบคุมบังคับไม่ได้จิตจะดีนะเราสั่งให้เกิดก็ไม่ได้เกิดแล้วเราบอกให้ดีตลอดมันก็ไม่ได้จิตจะชั่วเราสั่งว่าอย่าชั่วมันก็ไม่ได้ใช่ไหมชั่วแล้วเราสั่งว่าจงเลิกชั่วมันก็สั่งไม่ได้อย่างโกรธแล้วบอกจงหายโกรธเงี้ยไม่หายนะเพราะฉะนั้นจิตเป็นอนัตตาอนัตตาคือบังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจนะเป็นอนิจจังคือมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงเกิดดับไปตลอดเวลาเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไปนะอย่างนี้เรียกว่าเราได้เจริญปัญญาอยู่นะเพราะฉะนั้นการที่เรามีสติรักษาจิตนะเราจะได้มาตั้งแต่ต้นเลยนะเบื้องต้นการจะทำทานเนี้ยเกิดความตระหนี่เกิดขึ้นในจิตเรารู้ทันนะความตระหนี่ดับเราก็สามารถทำทานได้สมัยพุทธกาลก็มีนะมีคนจนคนหนึ่งเขามีผ้าห่มอย่างเนี้ยมีผืนเดียวทั้งบ้านสามีภรรยาผัวเมียกันนะเวลาจะออกจากบ้านนะก็ต้องผลัดกันออกเพราะมีผ้าที่จะคลุมไหล่เนี่ยผืนเดียวนะวันหนึ่งสามีนะไปฟังเทศของพระเจ้าตอนหัวค่ำนะไปฟังเทศวันนั้นพระเจ้าประเสนที่โกศลนะ
เพิ่งไปทำสงครามชนะกลับมาก็มาหาพระพุทธเจ้าเหมือนกันเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านต้อนรับทุกคนเหมือนกันนะพระเจ้าแผ่นดินมาก็มาฟังเทศนั่งเหมือนกันคนยากคนจนมาก็มานั่งเหมือนกันฟังเทศด้วยกันท่านไม่ได้แบ่งแยกอะไรนี่พระเจ้าประเสนที่โกศลเนี่ยนะไปทำศึกมาชนะนะกำลังฮึกเหิมในชัยชนะของตัวเองนะส่วนยาจกนั้นนะนั่งฟังเทศแล้วก็ศรัทธาเกิดขึ้นโอ้ยเราจะเอาอะไรถวายบูชาพระพุทธเจ้าดีนะเราไม่มีสมบัติอะไรมีผ้าคลุมไหล่อยู่ผืนเดียวนี่เองนะจะถวายไปเราก็ไม่มีจะใช้เดี๋ยวเมียด่าด้วยเมียก็ไม่มีใช้นะเพราะมีอยู่ผืนเดียวทั้งบ้านเนี่ยใจมันเกิดสงครามภายในอยู่นะสงครามระหว่างความอยากบริจาคทานอันนี้นะให้พระพุทธเจ้ากับความตระหนี่มันสู้กันอยู่ในใจนะเดี๋ยวก็อยากให้เดี๋ยวก็รู้สึกให้ไม่ได้เดี๋ยวก็อยากให้เดี๋ยวให้ไม่ได้สู้ไปสู้มานะจนใกล้สว่างตั้งแต่หัวค่ำนะวันนั้นพระเจ้าก็สอนไปเรื่อยๆนะไม่หยุดนะจนใกล้สว่างในสุดจิตของแกห้าวหาญขึ้นมาแกถวายผ้านั้นได้พอแกถวายผ้าแล้วแกก็ดีใจนะปีติตะโกนออกมาว่าชัยยะชัยยะชัยยะคือชัยชนะนะชนะแล้วชนะแล้วพระเจ้าเปรตที่โกศลนั่งฟังอยู่หมั่นไส้คนที่ชนะคือเราต่างหากเราไปทำสงครามชนะมาแล้วนะไอ้นี่ยาจกมาร้องชนะอะไรได้ต่อหน้าพระเจ้าแผ่นดินนะก็คอมเมนต์นะก็ถามว่าชนะอะไรนะบอกชนะใจตัวเองพระเจ้าเปรตที่โกศลไปทำสงครามชนะคนอื่นแต่ยาจกคนนี้ทำสงครามชนะใจตัวเองได้พอถึงตรงนี้ปุ๊บพระเจ้าเลิกเทศแล้วท่านโปรดยาจกนี่สำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเราดูจิตใจของเรานะจิตใจของเรามันจะต่อสู้กันนะว่ากุศลจะชนะหรืออกุศลจะชนะแต่ว่าที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่บอกให้พวกเราไปทำทานจนไม่มีผ้านุ่งผ้าห่มนะอันนั้นคนเขาบารมีเยอะแล้วเขาเจอพระพุทธเจ้าของเราถ้าเจอพระพุทธเจ้าหลวงพ่อก็ยอมเหมือนกันนะถวายหมดแหละถ้าเจอพระอย่างนี้เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะถวายเท่าที่จำเป็นทำทานไม่จำเป็นต้องให้พระนะทำทานให้กับคนยากคนจนก็ได้นะให้คนที่ลำบากอย่างหลวงพ่อนะญาติโยมถวายเงินมานะหลวงพ่อก็ได้มานะหลวงพ่อก็ไปทำต่อนะส่วนใหญ่ไปทำโรงพยาบาลนะช่วยคนยากคนจนอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำกับวัดนะเพราะถือว่าวัดเนี่ยถ้าพระตั้งอกตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะญาติโยมเขาเลี้ยงไม่ต้องมาเลี้ยอะไรหรอกนะงั้นก็ทำเลือกทำนะเลือกทำเราไม่ได้มีเงินเยอะทำอะไรก็ได้เราก็เลือกอันไหนที่จะเกิดประโยชน์เกิดความสุขเกิดคนจำนวนมากอะไรนะเราก็ทำอันนั้นเราทำไม่ใช่เพื่อเอาบุญนะเราทำทานไม่ใช่เพื่อเอาบุญนะไอ้อย่างนั้นอย่างใจแคบเราทำทานเพื่อสงเคราะห์โลกนะสงเคราะห์คนอื่นสงเคราะห์สัตว์อื่นนะในวางใจสมัยนะถ้าทำทานแล้วเพื่อจะรวยเพื่อจะเกิดเป็นเทวดาอันนี้ทำด้วยความโลภได้บุญไหมได้แต่ได้ไม่มากนะถ้าทำด้วยความเสียสละนะความเห็นแก่ตัวของเราอันเนี้ยมันประกอบด้วยกุศลนะถ้าทำเราลดละกิเลสได้นะไม่ใช่แค่เป็นบุญนะกลายเป็นกุศลทันทีเลยเพราะกุศลเนี่ยมันช่วยลดละกิเลสได้ทำบุญก็คือทำความดีเอาสิ่งที่ได้มาคือความสุขความเจริญทั้งหลายแต่ถ้าเราไปมุ่งอยากได้ความสุขนะอยากได้เป็นเทวดาเป็นมหาเศรษฐีแล้วก็ทำนะอันนั้นได้บุญเล็กน้อยแต่ถ้าทำไปด้วยจิตใจที่เป็นกุศลนะฉลาดกุศลเพราะความฉลาดนะมีปัญญานั่นแหละนี่เป็นกุศลนะอย่างเราทำทานนะเราทำไปสงเคราะห์คนยากคนจนคนลำบากอะไรเงี้ยนะไม่ได้ทำแล้วเราจะได้อะไรทำเพื่อจะให้นะ
อันเนี้ยจิตทำทานโดยประกอบด้วยปัญญาคือมีกุศลด้วยสิ่งที่เป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลไม่ใช่สมาธิสิ่งที่เป็นบุญใหญ่ที่สุดคือปัญญานะทำทานรักษาศีลทำสมาธิก็จะทำให้เราไปเกิดในภพภูมิที่ดีมีความสุขแต่การเจริญปัญญานะจะพาเราข้ามภพข้ามชาติได้พ้นทุกข์นะวันก่อนหลวงพ่อจึงถามพวกเราลองวัดใจเราเองสิที่เรามาปฏิบัติเนี่ยเราอยากมีความสุขหรืออยากพ้นทุกข์คนส่วนใหญ่อยากมีความสุขนะนั่งสมาธิก็อยากมีความสุขทำทานก็อยากมีความสุขนะถือศีลก็อยากมีความสุขนะคนที่อยากพ้นทุกข์มีน้อยนะคนที่อยากพ้นทุกข์ก็คือพวกมีปัญญาแก่กล้านะเห็นเลยในโลกนี้นะถึงเราร่ำรวยแค่ไหนนะเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้นถึงเรามีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตแค่ไหนเราก็หนีความทุกข์ไม่พ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายปรารถนาเนี่ยไม่ใช่ความสุขแต่ปรารถนาความพ้นทุกข์นะอะไรเป็นทุกข์นะกายนี้มันทุกข์ใจนี้มันทุกข์นะทำไมจิตใจมันทุกข์ขึ้นมาได้เพราะมันมีความอยากนะทำไมมันถึงมีความอยากเกิดขึ้นเพราะมันไม่เห็นความจริงว่าโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนเลยโลกนี้ไม่มีอะไรน่ายึดถือนอกจากทุกข์นะโลกนี้มีแต่ทุกข์ไม่มีอะไรหรอกเนี่ยถ้าปัญญาแก่กล้าอย่างนี้นะในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีอะไรดับไปนอกจากทุกข์จิตที่เห็นถึงขนาดนี้นะมันจะออกจากโลกจะพ้นจากโลกนะภาวนาไปเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ถึงที่หลวงพ่อบอกนี่แหละแล้วพอถึงสภาวะนั้นเนี่ยเราจะพบความแปลกใหม่ในจิตใจซึ่งเราไม่เคยพบเคยเห็นนะตรงจิตที่จิตเราคลายออกจากโลกแล้วเนี่ยมันจะเห็นโลกทั้งหลายนะเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลผ่านมาแล้วผ่านไปตลอดเวลาเหมือนน้ำไหลผ่านไปเรื่อยๆนะถ้าสมัยก่อนจีนยังไม่สร้างเขื่อนนะก็เหมือนแม่น้ำโขงอะไหลไปเรื่อยๆไหลไปทั้งปีอะนะอันนี้พอมีเขื่อนกั้นเลยเปรียบแม่น้ำโขงไม่ได้ละบางทีก็แห้งเนี่ยโลกนะมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลผ่านไปเรื่อยๆนะไม่เคยหยุดนิ่งเลยปรากฏการณ์อันนี้ไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีที่สิ้นสุดนะไหลผ่านไปเรื่อยอย่างถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์ไหมเราก็จะว่าบ้านเมืองสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะผู้คนก็เปลี่ยนไปอย่างถ้าเราไปดูรูปเก่าๆเงี้ยรูปเมื่อ100 ปีก่อนเนี่ยคนในรูปทั้งหมดตายไปหมดละนะภาพบรรยากาศบ้านเมืองอะไรก็เปลี่ยนไปหมดละอย่างเมืองลาวเมื่อก่อนนะก็เป็นแบบชนบทเยอะมีต้นหมากรากไม้มีสัตว์อะไรเงี้ยนะร่มเย็นนะเดี๋ยวนี้ก็เหมือนเมืองไทยแล้วถ้ามีถนนนะมีรถไฟมีตึกอะไรต่ออะไรขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยบรรยากาศอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเปลี่ยนไปหมดแล้วปรากฏการณ์ในยุคชัยเชษฐานะกับในยุคสว่างวัฒนาก็ไม่เหมือนกันในยุคนี้กับยุคก่อนก็ไม่เหมือนกันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเคลื่อนไหวไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่มีอะไรหรอกมันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่ไหลผ่านเราไปตลอดเวลามีความไม่เที่ยงตลอดเวลาเนี่ยถ้าเราเห็นตรงนี้ได้นะเราจะพบสิ่งซึ่งไม่ไหลนะสิ่งซึ่งไม่มันเที่ยงอยู่นะก็คือตัวธรรมนะจิตยังเข้าถึงธรรมธาตุนะตัวธรรมธาตุเวลาภาวนาสุดขีดเวลานะมันจะเห็นโลกทั้งโลกเนี่ยเป็นปรากฏการณ์เหมือนฝันอยู่นะจิตมันแยกตัวออกมาต่างหากนะแต่มันก็ไม่ได้แยกไปตั้งไว้ที่ใดที่หนึ่งนะมันก็ทรงตัวของมันอยู่อย่างนั้นนะมันจะรู้นะว่าโลกไม่มีที่สิ้นสุดแต่ธรรมนั้นมีที่สิ้นสุดนะหมดที่จะไปต่อแล้วนะถึงจุดนั้นตรงนั้นเป็นที่สิ้นทุกข์จริงๆเพราะไอ้ปรากฏการณ์ทั้งหลายนั้นมันคือปรากฏการณ์ของทุกข์ไม่มีอย่างอื่นหรอกนะ
งั้นเราค่อยๆภาวนานะเราจะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากขึ้นมากขึ้นไม่มีอะไรมีแต่ทุกข์ถ้าเห็นอย่างนี้นะปัญญามันเกิดแล้วจิตมันก็ถอนตัวออกจากโลกเป็นอิสระจากโลกแต่ไม่ได้ถอนออกมาเป็นดวงๆนะไม่ใช่เหมือนตอนทำสมาธิจิตถอดออกจากร่างเป็นเกิดกายทิพย์ขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่ใช่ไอ้นั่นยังเป็นนิมิตอยู่นะนี่จิตที่มันเป็นอิสระนะไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีจุดไม่มีดวงไม่มีที่ตั้งไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการจุติคือการตายไม่มีการอุบัติคือการเกิดนะในโลกมีสิ่งที่เกิดดับนะในธรรมมีสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับนะเราฝึกนะแล้ววันหนึ่งเราจะได้ของวิเศษวันนี้ยังไม่ได้ไม่สำคัญขอให้เดินอยู่ในเส้นทางสายกลางทางของอริยมรรคมีสติรักษาจิตไว้ศีลเราก็จะดีสมาธิเราก็จะดีปัญญาก็จะค่อยๆเกิดขึ้นปัญญาเกิดจากการเอาสติไปรู้กายรู้ใจด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางมีปัญญาเกิดก็จะเกิดการปล่อยวางในสุดก็วางโลกลงไปโลกเป็นแค่ความฝันโลกเหมือนภาพลวงตาโลกเป็นแค่ปรากฏการณ์ซึ่งไม่อยู่ในอำนาจบังคับของใครไหลไปเรื่อยๆนะไม่มีจุดตั้งต้นไม่มีจุดสิ้นสุดงั้นเวลาที่ก่อนพระเจ้าจะตรัสรู้นะท่านก็ระลึกชาติไประลึกไปในอดีตอยากรู้ว่าจุดตั้งต้นของชีวิตมันอยู่ที่ไหนถ้ารู้จุดตั้งต้นแล้วจะได้ไปละมันท่านไล่ไปท่านพบว่าสังสารวัฏเนี่ยไม่มีที่จุดตั้งต้นที่จะปรากฏเลยระลึกไปสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดไปนั้นก็ไม่เห็นมันมีที่สิ้นสุดตรงไหนเลยท่านก็เลยโน้มน้อมจิตมาสู่ทางสายกลางกำหนดอานาปานสตินั่นแหละหายใจเข้าหายใจออกแต่ท่านคงไม่บริกรรมพุทโธหรอกเพราะตอนนั้นยังไม่มีพุทโธท่านก็หายใจไปจิตสงบจิตรวมนะสว่างไสวสงบไม่มีนิวรณ์ไม่มีกิเลสรบกวนท่านก็โน้มน้อมจิตไปพิจารณาธรรมะความทุกข์มันเกิดจากอะไรความทุกข์มันเกิดจากความเกิดถ้าไม่เกิดมันก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันไม่ทุกข์นะความเกิดมันเกิดจากอะไรนะเกิดจากความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตหรือเกิดจากภพนะภพเกิดจากอะไรเกิดจากตัณหาเกิดจากอุปาทานนะอุปาทานก็คือตัณหาที่รุนแรงนะอุปาทานเกิดจากตัณหาความอยากตัณหานั้นเกิดตามเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์มานะเวทนาเกิดจากผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ก็เลยเกิดสุขเกิดทุกข์นะเวทนามาจากผัสสะผัสสะมาได้เพราะมีอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายใจมีได้ก็เพราะมีจิตหยั่งลงอย่างเรามีตานะแต่ถ้าจิตไม่หยั่งลงตาเขามองอะไรไม่เห็นอย่างเรานั่งลืมตาอยู่ใจลอยอยู่เนี่ยนะคนเดินผ่านเราไม่เห็นนะวิญญาณไม่ได้หยั่งลงนะตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานไม่ได้นี้วิญญาณหยั่งลงได้นะเพราะสังขารความปรุงนะปรุงดีปรุงชั่วความพยายามจะไม่ปรุงความปรุงทั้งหลายนะเกิดจากอวิชชาความไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจไม่รู้ว่ากายนี้คือทุกข์ใจนี้คือทุกข์ก็เลยเกิดดิ้นรนปรุงแต่งอยากให้กายเป็นสุขอยากให้กายไม่ทุกข์ขึ้นมาก็เลยดิ้นยิ่งดิ้นยิ่งทุกข์เนี่ยพระเจ้าท่านพิจารณาลงมานะในสุดท่านก็ละอวิชชาได้ก่อนจะไปละวิชาแม้ท่านมีสมาธินะจิตท่านตั้งมั่นก่อนเพราะเราต้องฝึกจิตให้ตั้งมั่นนะวิธีฝึกจิตให้ตั้งมั่นก็คืออาศัยสติคอยรู้ทันจิตที่มันหลงนั่นแหละหลงคิดรู้หลงคิดรู้นะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตหลงไปคิดเรารู้จิตหลงไปคิดเรารู้ฝึกนะแล้วศีลสมาธิปัญญาจะสมบูรณ์ขึ้นบางคนก็คิดว่าศีลสมาธิปัญญาเป็นบันได3 ขั้นนะ
พูดอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันแต่ตอนที่เกิดอริยมรรคจริงๆนะศีลสมาธิปัญญาเกิดพร้อมกันในขณะจิตเดียวกันเกิดที่เดียวกันคือที่จิตนะไม่ได้แยกขั้นที่หนึ่งถือศีลขั้นที่สองทำสมาธิขั้นที่สามมีปัญญาศีลสมาธิปัญญาเกิดในขณะจิตเดียวกันนั้นเลยนะนั่นเราค่อยๆฝึกนะค่อยๆเรียนไปทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไว้นะให้กันบ้านแล้วนะอย่ามาบอกว่าหลวงพ่อไม่ได้สอนอะไรนะสอนแล้วนะส่งกันบ้านวันนี้ เบอร์หนึ่งเห็นกิเลสและไตรลักษณ์มากขึ้นเห็นโทสะกับมานะบ่อยใจไม่เป็นกลางมีความดิ้นรนโลภอยากพ้นทุกข์ยังติดบังคับจิตสมาธิไม่พอไม่แน่ใจว่าความรู้สึกตอนจิตถึงฐานเป็นอย่างไรครับเบอร์หนึ่งที่ฝึกดีแล้วนะไม่ต้องดิ้นรนมากที่ฝึกนี่แหละใช้ได้แล้วนะจิตก็ตั้งมั่นไม่ต้องไปคิดว่าถึงฐานเป็นยังไงถ้าคิดว่าถึงฐานเป็นยังไงจะฟุ้งซ่านทันทีเลยนะมันถึงอยู่แล้วนะแต่มันไม่ได้ถึงตลอดบางทีก็หนีไปคิดอย่างเงี้ยนะตรงที่มันรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาไปจิตไปคิดแล้วเรารู้ทันว่าจิตหลงคิดตรงนั้นมันถึงฐานแล้วนะเบอร์หนึ่งเห็นไหมว่าขันธ์มันแยกได้แล้วนะเราสามารถจิตเราตั้งมั่นแล้วนะถึงฐานแล้วขันธ์มันถึงแยกได้ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นขันธ์ไม่แยกหรอกอันนี้ไม่มีสมาธิก็เดินปัญญาไม่ได้การแยกขันธ์ได้เนี่ยเป็นปัญญาขั้นที่หนึ่งนะเป็นปัญญาใน16ขั้นเนี่ยการแยกขันธ์เนี่ยเป็นปัญญาที่หนึ่งจะแยกขันธ์ได้จะมีก็มีปัญญาตัวนี้ได้ก็ต้องมีสมาธิคือความตั้งมั่นสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญานะนี่เวลาฟังธรรมะฟังให้ดีนะหลวงพ่อไม่ได้บอกว่าสมาธิทำให้เกิดปัญญานะหลวงพ่อบอกสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาสัมมาสมาธิกับสมาธิทั่วๆไปไม่ได้เหมือนกันสัมมาสมาธิคือสภาวะที่จิตตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวโดยไม่ได้เจตนานั่นแหละนะงั้นอย่างที่เบอร์หนึ่งมีนะมีอยู่แล้วนะแต่มีเป็นคราวๆนะไม่ได้มีตลอดเพราะมันมีเที่ยงนะดูขันธ์มันแยกดูไปแล้วจะเห็นนะร่างกายเคลื่อนไหวไปเป็นของถูกรู้สุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายเกิดขึ้นมาเป็นของถูกรู้นะตัวจิตเองก็เป็นของถูกรู้เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดนะเดี๋ยวก็เป็นกุศลเดี๋ยวก็เป็นอกุศลดูไปเรื่อยๆนะจะเห็นว่าไม่มีอะไรเที่ยงสักอย่างเดียวเลยพื้นฐานจิตของเบอร์หนึ่งนะเป็นพวกที่มีปัญญาแก่กล้านะงั้นดูอนัตตาให้เยอะไว้ดูอนิจจังบางทีจิตไม่ลงดูไว้นั่นก็เป็นอนัตตานี่อนัตตาบังคับไม่ได้เบอร์สองเจริญสติรู้สึกตัวได้บ่อยวิหารธรรมคือแผ่เมตตาและลมหายใจจิตมีโทสะบ่อยวางได้เมื่อใจยอมรับธรรมดาเวลานั่งสมาธิมักจะหลับไม่ค่อยมีวสีจิตไม่เอาโลกเห็นโลกนี้ว่างเปล่าปลีกวิเวกเป็นนิสัยปฏิบัติมากขึ้นรู้สึกว่าเจอเรื่องทุกข์มากขึ้นเหมือนบทเรียนที่เข้มขึ้นขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติค่ะจิตยังไม่เป็นกลางนะจิตยังเจือโทสะอยู่เยอะมันไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเนี้ยนี่ก็ไม่ชอบนี่ก็ไม่ชอบเลยนะมันชีวิตมันทุกข์เยอะนะมันก็เลยไม่เป็นกลางเลยนะใจมันไม่แช่มชื่นให้คอยรู้ทันจิตที่มันไม่เป็นกลางไว้นะจิตมันอันนี้ไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้อะไรเงี้ยคอยรู้ชอบไม่ชอบเยอะๆนะจะได้ผ่านตัวนี้ได้คือความทุกข์มันเยอะนะคล้ายๆมันประดังเข้ามาในชีวิตเรามากมายเราภาวนาเราก็อยากไม่ทุกข์อยากจะสงบสุขสักทีอะไรเงี้ยใจมันก็หิวความสุขความสงบใจมันก็เบื่อหน่ายชิงชังความทุกข์
ความวุ่นวายนะเนี่ยใจมันไม่เป็นกลางเบอร์สองคอยรู้ทันจิตที่ไม่เป็นกลางไว้นะแล้วมันจะผ่านตัวนี้ได้ชีวิตมันทุกข์เยอะนะแล้วจริงๆถ้าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมะนะทุกข์เป็นครูแต่เป็นครูชนิดที่เป็นครูดุนะสุขเนี่ยเป็นครูใจดีมักจะจำตามใจเด็กนะทำให้เด็กเสียคนนะทุกข์เนี่ยเป็นครูที่เข้มงวดนะสังเกตไหมตอนที่เราทุกข์เนี่ยเราขยันภาวนาขึ้นนะตอนที่เรามีความสุขเราเพลินนะงั้นการที่มีความทุกข์อย่าเสียใจนะคล้ายๆเราได้บทเรียนที่ดีแล้วเรายิ่งภาวนาดีเนี่ยมันยิ่งเยอะนะมันยิ่งบุกมาใหญ่เลยบทเรียนจะเข้มข้นนะสู้เอานะไม่มีใครอยู่ๆก็พ้นทุกข์โดยนั่งๆนอนๆแล้วพ้นหรอกต้องสู้เอาทั้งนั้นแหละอดทนนะรู้ทันจิตที่ไม่เป็นกลางด้วยความอดทนจำได้ยังนะรู้ทันจิตใจที่มันไม่เป็นกลางด้วยความอดทนไม่ต้องไปนั่งแก้มันนะไม่แก้ไขเลยชอบก็รู้ไม่ชอบก็รู้นะเบอร์สามจิตมันยังมีโมหะเยอะนะมันเสื่องซึมไปว่าไปเบอร์สามปฏิบัติโดยการเดินออกกำลังกายแล้วพุทโธไปด้วยเป็นเวลา1 ชั่วโมงและนั่งสมาธิโดยบริกรรมพุทโธแล้วนับเลขเป็นเวลา1 ชั่วโมงทำมาประมาณ2 ปีระหว่างวันพยายามรู้สึกตัวแต่ยังหลงยาวนั่งสมาธิหลงทุกนาทีไม่เคยสงบไม่เคยตั้งมั่นเลยไม่รู้ที่ทำอยู่ถูกหรือผิดตรงไหนจะเดินปัญญาได้อย่างไรคะพิจารณาร่างกายลงไปเลยนะกำหนดจิตดูลงไปดูกระดูกลงไปทีละส่วนในร่างกายดูกระดูกนะยังตาโบยังดูจมูกก็โพลงนะค่อยๆดูไล่อยู่ในร่างกายกำลังจิตมันจะเพิ่มขึ้นนะไปดูจิตเฉยๆไม่ได้นะจะนั่งหลับกำลังไม่พอนะพิจารณากระดูกลงไปเลยเคยดูรูปกระดูกไหมนั่นแหละคิดถึงมันนึกเอานะไล่ขึ้นไล่ลงไปเรื่อยๆนะจิตมันจะมีกำลังมากกว่านี้นะเบอร์ห้าติดสมาธินะเบอร์ห้าภาวนาตั้งแต่ตื่นจนหลับเห็นขันธ์ห้าทำงานได้เองเดี๋ยวรู้เดี๋ยวคิดสั่งมันไม่ได้ไม่ใช่เราบางทีเหมือนภาวนาไม่เป็นเห็นมานะเทียบเขาเทียบเราเห็นกายมีแต่ทุกข์พอความอยากเกิดขึ้นเมื่อไหร่ทุกข์ก็เกิดทันทีทำเป็นแต่คณิกะสมาธิพอหมดแรงก็กลับมาทำสมถะพอจะเอาตัวรอดทางโลกได้ไหมคะจะรอดไม่รอดก็อยู่ที่ตัวเองแหละนะจิตขณะนี้มันติดสมาธิอยู่นะรู้สึกไหมมันมีตัวหนึ่งนิ่งอยู่นะฆ่ามันให้ตายซะนะตัวนี้ที่ถ่วงเราถ่วงความเจริญของเรานะเราเห็นทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะแต่เราไปสร้างไอ้ตัวนิ่งนี้ขึ้นมานะไม่ดีหรอกนะละเสียนะปล่อยให้จิตมันทำงานให้มันเป็นธรรมชาติธรรมดาจิตตรงนี้ไม่เป็นธรรมชาติไม่เป็นธรรมดานะมันนิ่งเกินจริงไปดูออกเปล่าว่าเราไปทำมันขึ้นมาจิตที่ดีนะคือจิตของคนธรรมดานะเพียงแต่คนธรรมดาไม่มีสติเราก็ใช้จิตแบบคนธรรมดาแต่เรามีสติคอยรู้ทันไปนะทีละขณะตามรู้ไปอย่าไปทำจิตตรึงให้คงที่นิ่งๆเอาไว้ไม่ดีเลยจะติดนะไปแก้ตัวนี้นะ
เราจะไม่สงวนรักษาจิตให้นิ่งๆอยู่เบอร์หกในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาชีวิตประสบกับความทุกข์มากคุณแม่ป่วยหนักต้องอยู่ห้อง ICU ได้เปิด YouTube ธรรมะของหลวงพ่อให้แม่ฟังตลอดปัจจุบันคุณแม่ดีขึ้นแล้วแต่การภาวนาในชีวิตประจำวันตอนนี้กลับเห็นแต่ความทุกข์มากขึ้นนานขึ้นมีความไม่สว่างไสวเหมือนเดิมมีความเบื่อหน่ายขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะด้วยค่ะการทำในรูปแบบจำเป็นนะอย่าทิ้งการทำในรูปแบบถ้าเราทำในรูปแบบไม่พอเนี่ยออกมาอยู่ในชีวิตประจำวันมันภาวนาไม่ได้จริงนะงั้นจิตมันต้องมีกำลังและจิตตรงนี้ไม่ได้เห็นทุกข์จริงนะจิตตรงนี้มันเริ่มมีความสุขแล้วรู้สึกไหมมันผ่านในช่วงที่วิกเต็มที่แล้วช่วงที่พีคเลยแต่นั้นมันผ่านมาตอนนี้มันเริ่มผ่อนคลายทำในรูปแบบนะแล้วก็ถึงจะมีกำลังอ่านใจตัวเองถ้าเราไม่ได้มีการทำในรูปแบบจิตไม่มีกำลังเวลามาดูเนี่ยจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องจะหลงยาวๆงั้นจิตต้องมีเครื่องอยู่จะอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจอะไรก็อยู่ไปนะทำมันทั้งวันเลยหายใจเข้าพุทออกโธอะไรก็ทำไปนะถ้าไม่ต้องทำงานที่ต้องคิดอยู่ในธรรมดาไม่ได้ต้องคิดงานอะไรก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไปเรื่อยๆจิตมันจะมีกำลังมากขึ้นเนี่ยกำลังของจิตไม่พอนะมันก็เลยป้อแป้เหมือนล้มลุกคลุกคลานไปนะไปเพิ่มการทำนะในรูปแบบเพิ่มไม่ใช่ว่าต้องนั่งชั่วโมงนี้นะแต่ว่ามีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ไว้ถึงอยู่ในชีวิตธรรมดานี้ก็ยังอยู่กับเครื่องอยู่ของจิตอย่างเราดูแลแม่ไปเนี่ยเราก็หายใจไปพุทโธไปหงุดหงิดขึ้นมารู้ว่าหงุดหงิดอะไรเงี้ยมันจะไปได้แต่ถ้าจิตเราไม่มีกำลังไปต่อไม่ได้นะจะไม่มีแรงจิตมันไม่ค่อยมีแรงเบอร์6สังเกตไหมตอนนี้จิตมีแรงมากกว่าตะกี้รู้สึกไหมมองออกไหมมองไม่ได้มองอย่างนั้นนะแค่รู้สึกเอาไปนั่งมองอย่างนี้มีแต่อึดอัดจิตลงไปคิดทราบไหมร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไหมไปดูกายนะดูร่างกายหายใจดูร่างกายยืนเดินนั่งนอนคอยรู้สึกงี้เรื่อยๆดูกายหายใจดูกายยืนเดินนั่งนอนนะทำทั้งวันเลยแล้วเดี๋ยวมันดูเข้ามาถึงจิตได้เองเบอร์7เอาไงเบอร์4ไปอยู่ข้างล่างซะแล้วเมื่อกี้ข้ามเบอร์4ไปใช่ไหมครับเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังเอาเบอร์7ในรูปแบบหายใจเข้าพุทออกโธรู้ทันเวลาจิตเผลอไปติดอยากดีมักมีเอ๊ะตอนเห็นสภาวะคอยรู้ทันเบื้องหลังตัวเองอยากได้ผลรู้ว่าต้องดูไปเรื่อยๆคอยสอนให้จิตเรียนรู้ความจริงชีวิตประจำวันคอยรู้กายรู้ใจรักการภาวนาชอบทำบุญถือศีลได้ดีจิตใจห่างโลกมั่นใจว่าต้องพ้นทุกข์ขอหลวงพ่อโปรดแนะนำค่ะทำดีแล้วละทำถูกแล้วละไม่ทำอีกนะเบอร์8ปฏิบัติในรูปแบบสวดมนต์นั่งภาวนาเช้าเย็นดูกายหายใจเข้าพุทออกโธหรือท่องพุทโธพุทโธถ้าฟุ้งมากๆจะท่องตายพยายามไม่เพ่งบางครั้งสับสนว่าประคองจิตหรือไม่ระหว่างวันพยายามท่องพุทโธดูกายบ้างตามดูจิตไม่ค่อยทันโทสะแรงๆเกิดขึ้นบางครั้งสติรู้แต่ตามดูได้แป๊บเดียวก็หลุดกราบขอคำแนะนำครับ
จิตมันน้อมเข้าไปลึกไปนะเข้าสมาธิถอยจิตออกมาซิตรงที่จะเดินปัญญานะจิตจะไม่เข้าลึกขนาดนั้นนะถอยออกมาหน่อยนะเนี่ยถ้าจะเดินปัญญาในสมาธิเราทรงอยู่ระดับนี้พอนะถ้าเข้าลึกไปไม่มีอะไรมันก็นิ่งๆไปจิตมันชินกับสมาธินะงั้นถอยออกมาพิจารณาร่างกายไว้ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอะไรเนี่ยพิจารณาลงในร่างกายทีละส่วนทีละส่วนให้เห็นความไม่สวยไม่งามเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะนะความไม่เที่ยงความถูกบีบคั้นให้แตกสลายการไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะคิดพิจารณาลงในร่างกายทีละส่วนทีละส่วนนะไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั่นแหละทำอย่างนี้นะจิตมันจะเคลื่อนขึ้นมาเจริญปัญญาได้ไม่งั้นจิตมันจะดิ่งเข้าหาความสงบมากเกินไปเสียเวลานะเบอร์สี่ถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดระหว่างวันคอยรู้สึกตัวกลับถึงบ้านทำสมาธิก่อนนอนมักจะง่วงเคยฟังหลวงพ่อเล่าว่าก่อนนอนให้ดื่มน้ำเยอะๆจะได้ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำและใช้เวลากลางดึกทำสมาธิเลยทำตามโดยตื่นตอนตี 3เกือบทุกวันเปิดเสียงหลวงพ่อเทศไปด้วยหนึ่งกันแบบนี้ใช้ได้ไหมครับใช้ได้นะแต่มันจงใจเยอะไปอย่าตั้งใจแรงรู้สึกสบายนะรู้สึกไปตามธรรมดามันตั้งใจแรงไปนิดนึงยิ้มหวานซิรู้สึกไหมรอยยิ้มของเรามันประกอบด้วยความเหี้ยมเกรียมนะมันไม่ได้ยิ้มออกมาจากใจรู้สึกไหมใจอย่าทื่อๆอยู่นะให้มันคลายออกจากสภาวะที่ติดทื่อๆนิ่งๆอย่างขณะเนี้ยมันนิ่งไปนะอย่างนี้ค่อยดีกว่าตะกี้หน่อยรู้สึกไหมมันไม่เหมือนกันนะตะกี้อย่างเงี้ยไม่ดีหรอกนะเหนื่อยจิตหลงคิดเราทราบไหมนะเนี่ยทำกรรมฐานไปนะหายใจไปพุทโธไปจิตหลงคิดแล้วรู้จิตหลงคิดแล้วรู้ฝึกเยอะๆนะเดี๋ยวก็เก่งเองแหละนะมันพร้อมจะเก่งอยู่แล้วละเนี่ยปรับเบสิกให้มันดีหน่อยหายใจไปพุทโธไปนะจิตหลงคิดแล้วรู้ตัวนี้เป็นเบสิกเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยนะฝึกไหมอะไรนะพื้นฐานนะต้องดีจะสร้างบ้านนะพื้นไม่ดีนะบ้านสวยเดี๋ยวก็บ้านพังทำกรรมฐานแล้วฝึกพื้นฐานคือจิตใจของเราเนี่ยให้ถูกต้องให้แข็งแรงแล้วก็ต่อยอดขึ้นไปได้เราไม่รีบร้อนการทำพื้นฐานเนี้ยทำไปเรื่อยๆหายใจเข้าพุทหายใจออกโทให้จิตหนีไปคิดรู้ทันหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตฟุ้งซ่านรู้ทันหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตสงบรู้ทันเนี่ยฝึกอย่างนี้เยอะๆนะแล้วจิตมันจะไม่ได้ไปติดล็อกอยู่นะพื้นฐานสำคัญที่สุดนะวันนี้เท่านี้ปีใหม่แล้วนะปีใหม่แล้วอะไรๆก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่มีอะไรหยุดนิ่งไม่มีอะไรคงที่
สิ่งที่เรารู้จักสิ่งที่เราเคยรู้เคยเห็นเคยคุ้นเคยอะไรก็กำลังเคลื่อนผ่านเราไปตลอดเวลาวันหนึ่งมันก็ผ่านไปปรากฏการณ์ใหม่ๆก็เข้ามาแทนที่คนรุ่นใหม่ก็มาแทนที่คนรุ่นเก่าอะไรอย่างนี้นะโลกมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆเราก็ทำความเข้าใจกับมันอย่าไปคล่ำครวญถึงอดีตซึ่งมันเลยไปแล้วมันผ่านไปแล้วไม่ต้องไปห่วงอนาคตมากเกินไปนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคอยรู้คอยดูถ้าใจเราเข้าใจความจริงตรงนี้นะใจจะค่อยๆ คลายออกจากโลกนะอย่างร่างกายเรามันก็เปลี่ยนแปลงทุกวันจิตใจเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเฝ้ารู้เฝ้าดูโลกข้างนอกก็เหมือนกันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเดี๋ยวก็ปีหนึ่งใช่ไหม1 ปีผ่านไปโลกข้างนอกก็เปลี่ยนไปร่างกายเราก็เปลี่ยนไปจิตใจเราก็เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์วุ่นวายไปเรื่อยๆถ้าคนไหนทำกรรมฐานนะ1 ปีผ่านไปจิตใจเราก็สงบตั้งมั่นแข็งแรงมากขึ้นถ้าตามใจกิเลส1 ปีผ่านไปจิตใจก็ยิ่งลำบากมากขึ้นไม่มีอะไรคงที่ชั่วหรือดีก็ไม่คงที่เหมือนกันเรียนรู้ให้เห็นความจริงเราไม่ได้มุ่งไปที่ความดีความสุขความสงบอะไรหรอกเพราะความดีไม่เที่ยงความสุขไม่เที่ยงความสงบไม่เที่ยงเราทำกรรมฐานนะเพื่อให้จิตมันเห็นความจริงป้อนความจริงมาให้จิตดูความจริงของร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความจริงของจิตใจก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแม้แต่โลกภายนอกก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยป้อนข้อมูลที่ดีๆอย่างนี้ข้อมูลที่ประกอบด้วยไตรลักษณ์ป้อนเข้าไปให้จิตมันเรียนรู้ไปเพราะมันรู้ความจริงเนี่ยมันต้องวางโลกเองนะโลกไม่มีอะไรนอกจากทุกข์นะพวกเราฝึกนะพยายามฝึกตัวเองเข้าวันนี้รู้สึกยากไม่เป็นไรหัดกรรมฐานใหม่ๆมันก็ยากหัดขับรถทีแรกยังยากเลยใช่ไหมไม่ว่าทำอะไรครั้งแรกมันยากทั้งนั้นแหละพอฝึกมากเข้อีกหน่อยมันก็ง่ายนะเราจะรู้สึกเลยกรรมฐานนี่มันง่ายไม่เห็นต้องทำอะไรเลยนะมีสติไว้นะรู้ทันจิตใจตัวเองไปศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์ขึ้นมาวันนี้เท่านี้นะเชิญภูแป๊บหนึ่งภู